could I not do this? กลับมาอีกรอบแล้วครับสาวอเมริกันคนที่เคยนั่งดูคลิปน้องเนเน่แล้วหลุดปากว่าเฟรดดี้เมอร์คิวรีต้องภูมิใจแน่ๆคราวนี้เธอเปิดกล้องมาแบบมั่นใจเต็มร้อยบอกคนดูตรงๆว่ากดโหวตให้น้องไปแล้ว10 ครั้งไล่ให้ทุกคนไปบอกพ่อบอกแม่บอกพี่บอกน้องบอกเพื่อนบ้านบอกเพื่อนร่วมงานระดมกันมาให้หมดแล้วอีกไม่กี่นาทีถัดมาเนี่ยทุกอย่างที่เธอเพิ่งลงแรงทำไปมันกลายเป็นของที่ไม่ต้องใช้แล้วเธอถึงกับพูดออกมาเองว่าตัวสั่นไปทั้งตัวแต่ของจริงที่ผมอยากให้ฟังวันนี้ไม่ได้อยู่ตรงตอนกรีดร้องดีใจนะฮะมันอยู่ที่ประโยคท้ายคลิปตอนที่เธอเอ่ยชื่อวงดนตรีวงหนึ่งจากภูเก็ตออกอากาศแล้วขอให้พาบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปยืนบนเวทีนั้นด้วยกันเอาแบบนี้ก่อนคนพูดคือใครชื่อช่องว่าไอรีนเซนไปตัวเธอเองเป็นครีเอเตอร์สายละตินอยู่เมืองพิตต์สเบิร์กรัฐเพนซิลเวเนียทำคลิปนั่งฟังเพลงแล้วรีแอคชั่นเป็นหลักแต่สายที่เธอถนัดจริงๆไม่ใช่เพลงป๊อปหวานๆนะครับเป็นสายหนักสายเมทัลวงอย่างสลิปนอตวงอย่างรามสไตน์นั่นคือของประจำช่องนอกจาก YouTube ยังสตรีมสดอีกทางหนึ่งมีคนตามอยู่ราวๆ 50,000 กว่าทาง Instagram 130,000 กว่าเปิด Patreon เก็บเดือนละ$5คือประมาณ160 บาทให้คนที่อยากดูก่อนใครเข้าไปดูพูดง่ายๆคือไม่ใช่ช่องยักษ์ที่มีทีมงาน10 คนแต่เป็นคนทำคนเดียวที่หูดีพอจะแยกออกว่าใครของจริงใครของปลอมคลิปที่ว่านี้ตั้งชื่อตัวใหญ่เลยว่า Golden Buzzer ตามด้วยเครื่องหมายคำถาม2ตัวอัศเจรีอีก2ตัวยอดวิวตอนที่ข้อมูลส่งเข้ามาอยู่ที่ราว 4,500 วิวแต่ค่าของมันไม่ได้อยู่ที่ยอดวิวนะฮะมันอยู่ที่ว่าคนพูดคือคนอเมริกันที่กดโหวตได้จริงแล้วเธอกดไปแล้วก่อนที่จะรู้ผลด้วยซ้ำทีนี้ลองนึกภาพตามผมนะฮะต้นคลิปเธอนั่งเชียร์เหมือนแฟนบอลก่อนเปิดสนามบอกว่าฉันรักเพลงนี้มากร้องอยู่ทุกวันอยากรู้จะทำออกมายังไงพอน้องเดินออกมาปุ๊บประโยคแรกที่หลุดจากปากเธอสั้นมากแค่ว่าเท่มากจริงๆแล้วเงียบไปเลยตลอดเพลงจบเพลงเสร็จค่อยระเบิดออกมาเป็นชุดบอกว่าถ้าหลับตาฟังแล้วมีคนมาบอกว่านี่คือนักร้องที่ขึ้นเวทีมาตั้งแต่ยุค 70 เธอก็เชื่อย้ำว่าน้องเกิดมาเพื่อยืนตรงนั้นแล้วก็ตอบประโยคที่ตรงกับที่กรรมการฮาวิพูดบนเวทีแบบไม่ได้นัดกันคือรู้ว่าไม่ควรพูดแต่สถานีควรจ่ายเงินรางวัล$1 ล้านให้ไปเลยตอนนี้ราวๆ33 ล้านบาทนะครับคนดูอยู่บ้านคิดตรงกับกรรมการที่นั่งอยู่ห่างจากเวที3 เมตรนี่คือสัญญาณอย่างหนึ่งแล้วช่วงที่เธอลุ้นจนหายใจไม่ทั่วท้องก็คือตอนที่กรรมการหญิงคนนั้นเปิดปากออกตัวว่าตัวเองเป็นสาวยุค 90 ชอบเพลงป๊อปแนวนี้ไม่ใช่ทางของฉันเธอบอกว่าฟังถึงตรงนั้นแล้วใจหล่นไปอยู่ตะตุ่มนึกว่ากำลังจะโดนติปรากฏว่าประโยคถัดมากลายเป็นทบปุ่มทองส่งน้องข้ามรอบรองไปยืนรอในรอบชิงเลยอ้าวแล้ว10 โหวตที่กดไปก่อนหน้านั้นล่ะมันหายไปเฉยๆครับคุณผู้ชมเหมือนคนต่อคิวตั้งแต่เช้าเพื่อจะซื้อของชิ้นหนึ่งพอถึงคิวปุ๊บคนขายบอกว่าไม่ต้องซื้อแล้วทางร้านยกให้ฟรีดีใจก็จริงแต่ก็แอบงงว่าเมื่อกี้ยืนทำอะไรอยู่เอาละกลับเข้าเรื่องเพราะจุดนี้แหละที่ทำให้เรื่องมันน่าคิดกว่าที่ตาเห็นคือต้องเข้าใจระบบก่อนนะฮะรอบแสดงสดเนี่ยเขาให้โหวตทางเว็บทางแอปแล้วก็ทาง TikTok ซึ่งเพิ่งมีปีแรกทางละ10 ครั้งรวมสูงสุด30 ครั้งต่อคนต่อสัปดาห์ฟังดูเยอะแต่ของจริงมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคน1 คนกดได้กี่ทีมันอยู่ที่ว่ามีคนกี่หัวที่กดได้เพราะกติกาล็อกไว้ว่าต้องอยู่ในอเมริกา50 รัฐหรือเปือร์โตริโกเท่านั้นคนไทยที่อยู่เมืองไทยเนี่ยต่อให้รักน้องแค่ไหนกดยังไงก็ไม่เข้าระบบแล้วคืนนั้นมีผู้เข้าแข่งขัน11 ชุดผ่านได้จะ4ใน4ที่นั่งเนี่ยมี1ที่มาจากปุ่มทองเหลือให้แย่งกันด้วยคะแนนจริงๆแค่3ที่คุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะมันคือการเอาคะแนนกองเชียร์ไปหารกับอีก10 ชุดที่ต่างคนต่างมีกองเชียร์ของตัวเองแล้วถ้าน้องผ่านด่านนี้ด้วยคะแนนก็ยังไม่จบต้องไปเจอด่านโหวตอีก1 รอบในรอบรองอีกพูดง่ายๆคือต้องทอยลูกเต๋า2 ครั้งติดแล้วต้องออกหน้าที่ต้องการทั้ง2 ครั้งปุ่มทองใบเดียวเนี่ยมันเอาลูกเต๋าทั้ง2 ลูกเก็บออกจากโต๊ะไปเลยผมมองอย่างนี้นะฮะการที่กรรมการเลือกใช้สิทธินี้กับน้องแทนที่จะปล่อยให้ไปวัดกันด้วยคะแนนมันมีความหมายซ่อนอยู่มากกว่าคำว่าชอบมากมันแปลว่าคนบนโต๊ะประเมินแล้วว่าของชิ้นนี้แพงเกินกว่าจะเอาไปเสี่ยงกับกลไกที่ตัวเองคุมไม่ได้เพราะกระแสของน้องเนี่ยมันดังทั้งโลกแต่คะแนนที่นับได้มาจากคนกลุ่มเดียวคือคนที่ถือมือถืออยู่ในอเมริกาช่องว่างตรงนี้แหละที่รายการเคยเจ็บมาแล้วหลายซีซั่นคนเก่งตกรอบเพราะฐานเสียงบางแล้วพอเข้ารอบชิงคนถึงมานั่งเสียใจกัน
รวมความแล้วก็คือปุ่มทองในรอบแสดงสดมันไม่ใช่แค่รางวัลชมเชยนะครับมันคือประกันความเสี่ยงที่รายการซื้อให้ตัวเองและคนที่ได้ประโยชน์ที่สุดอาจไม่ใช่น้องเนเน่แต่เป็นตัวรายการเองที่ไม่อยากตื่นเช้ามาเจอพาดหัวว่าปล่อยของดีหลุดมือทีนี้มาถึงประโยคของโซเฟียวาราการาที่ผมว่าคนไทยอาจฟังผ่านไปแต่คนในวงการบันเทิงอเมริกันฟังแล้วสะดุดเธอบอกว่าไม่แปลกใจเลยที่ผู้คนตามท้องถนนเข้ามาทักฉันถึงคุณลองคิดตามดีๆนะฮะตัวโซเฟียเองเนี่ยเป็นดาราที่คนอเมริกันรู้จักทั้งประเทศเวลาเดินตามถนนแล้วมีคนเข้ามาทักปกติเขาจะทักเรื่องของเธอเรื่องหนังเรื่องซีรีส์เรื่องแบรนด์ของเธอเองแต่นี่คนเดินเข้ามาทักเพื่อจะถามถึงเด็กมัธยมปลายคนหนึ่งจากภูเก็ตนั่นแปลว่าชื่อของน้องมันหลุดออกจากจอไปอยู่บนทางเท้าแล้วไปอยู่ในบทสนทนาของคนที่อาจจะไม่เคยกดโหวตสักครั้งในชีวิตด้วยซ้ำแล้วคนกลุ่มนี้แหละครับที่แพงที่สุดเพราะคนโหวตกับคนซื้อบัตรเป็นคนละกลุ่มกันคนโหวตคือแฟนคลับที่กดฟรีส่วนคนที่จำชื่อได้ตอนเดินซื้อกาแฟเนี่ยคือคนที่วันหนึ่งจะควักกระเป๋าจ่ายค่าตั๋วเข้าโรงที่ลาสเวกัสเจ้าของโชว์ที่นั่นเขาไม่ได้ดูว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่เขาดูว่าเอาชื่อนี้ไปแปะหน้าโรงแล้วคนเดินเข้าไหมการที่กรรมการยืนยันกลางรายการว่ามีคนถามถึงตามท้องถนนมันเท่ากับใบรับรองที่บอกว่าชื่อนี้ขายตั๋วได้จริงไม่ใช่แค่ยอดวิวที่ลอยอยู่ในอากาศพูดถึงเรื่องหายไปจากจอผมนึกขึ้นได้อีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นราคาที่ต้องจ่ายของปุ่มทองใบนี้คุณผู้ชมลองนับปฏิทินตามนะครับน้องขึ้นเวทีคืนนั้นแล้วรอบชิงคือวันที่ 22 ถึง 23 กันยายนแปลว่าเกือบ1 เดือนเต็มที่น้องจะไม่ได้ออกจอเลยในขณะที่คู่แข่งอีกหลาย10 ชุดยังผลัดกันขึ้นแสดงทุกสัปดาห์ได้เวลาออกอากาศฟรีทุกสัปดาห์ได้คลิปใหม่ให้คนแชร์ทุกสัปดาห์ส่วนน้องมีแต่คลิปเก่าให้คนดูวนไปเรื่อยๆแล้วใครจะช่วยไม่ให้ไฟมันมอดนี่แหละที่ทำให้ประโยคปิดคลิปของสาวคนนั้นน่าสนใจกว่าที่คิดเพราะเธอไม่ได้ปิดด้วยคำอวยพรลอยๆเธอปิดด้วยคำขอที่เจาะจงมากบอกว่าตอนนี้สิ่งที่หวังคือขอให้น้องพาเพื่อนร่วมวงของเธอวง The Ozone มาขึ้นแสดงด้วยกันในรอบชิง I really hope now I'm hoping that she is able to bring her band ได้ The Ozone แล้ว band ต่อ with ท้าย her. ด้วยการขอบคุณแฟนคลับชาวไทยแบบเอ่ยถึงตรงๆว่าหัวใจของฉันอยู่กับพวกคุณโอ้โหคือถ้าคุณผู้ชมไม่ได้ตามเรื่องนี้มาคุณจะไม่รู้เลยว่าวงที่เธอพูดถึงเนี่ยมันคือวงอะไรวงโอโซนเป็นวงเด็กภูเก็ตตั้งกันมาตั้งแต่ปี 2564 อายุเฉลี่ยของสมาชิกตอนตั้งวงอยู่ที่ 13-14 ขวบเท่านั้นเองมีมือเบสชื่อชอปเปอร์มือคีย์บอร์ดชื่อ MK มือกลองชื่อบุญแล้วก็มีน้องเนเน่ยืนหน้าถือกีตาร์ที่ทำมาตลอดคือไปตั้งวงเล่นเปิดหมวกที่ตลาดนัดนาชาคนเดินซื้อของคนเดินหาข้าวกินเดินผ่านไปผ่านมาใครชอบก็หยุดฟังใครไม่ชอบก็เดินต่อไม่มีใครบังคับให้ปรบมือแล้วตอนนี้ครีเอเตอร์อเมริกันที่ปกติฟังแต่วงเมทัลระดับโลกมานั่งเรียกชื่อวงเปิดหมวกวงนี้ออกอากาศให้คนทั้งช่องฟังทำไมเธอถึงเจาะจงขนาดนั้นผมว่ามี2ชั้นนะฮะชั้นแรกคือคนสายเพลงหนักเขาแยกออกว่าเสียงที่ออกมาจากคน4 คนที่เล่นด้วยกันมาหลายปีกับเสียงวงแบ็กอัพที่รายการจัดให้แล้วซ้อมกัน 2-3 วันมันคนละอารมณ์กันคนละโลกชั้นที่2คือคนทำช่องรีแอคชั่นเขาอยู่กับคลังคลิปเก่าของศิลปินทั้งวันเขาเห็นคลิปตลาดนัดพวกนั้นมาก่อนที่รายการจะรู้จักน้องด้วยซ้ำเขาเลยรู้ว่าของดั้งเดิมหน้าตาเป็นยังไงส่วนเรื่องที่เธอขอบคุณคนไทยเป็นพิเศษอันนี้ตรงไปตรงมาเลยครับคนทำช่องเขาเห็นตัวเลขหลังบ้านเขาเห็นว่าคอมเมนต์ที่ไหลเข้ามาเป็นภาษาไทยเขาเห็นว่ายอดวิวพุ่งตอนเมืองไทยตื่นนอนคนไทยเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการดันยอดอยู่แล้วกดดูกดแชร์กดคอมเมนต์กันเป็นกองทัพทีนี้พอดูตัวเลขจริงๆช่องเล็กๆที่เคยได้หลักพันต้นๆกลับได้ยอดขนาดนี้จะคลิปเดียวเขาก็รู้ทันทีว่าใครพาเขามาถึงตรงนี้การเอ่ยขอบคุณตรงๆจึงเป็นทั้งน้ำใจและเป็นทั้งการรักษาลูกค้าไปในตัวแต่ตรงนี้ต้องบอกไว้ให้ครบนะครับระหว่างที่คนพูดถึงเรื่องพาวงมาเล่นรอบชิงทางรายการยังไม่ได้เคาะอะไรออกมาเท่าที่ดูตอนนี้มันยังเป็นความหวังของคนดูฝั่งเดียวเพราะรอบชิงคือเวทีที่ทุกวินาทีมีราคาแล้วรายการมีวิธีคิดของเขาเองว่าใครควรอยู่บนนั้นถามจริงๆนะครับคุณผู้ชมถ้าคืนนั้นไฟบนเวทีสว่างขึ้นมาแล้วสิ่งที่คนอเมริกันเห็นไม่ใช่เด็กคนเดียวยืนกับวงแบ็กอัพที่รายการจัดให้แต่เป็นเด็กภูเก็ต4 คนที่เคยเล่นให้คนเดินตลาดฟังยกทั้งวงขึ้นไปยืนอยู่บนเวทีนั้นคุณคิดว่าคนดูจะจำอะไรมากกว่ากันระหว่างเสียงกีตาร์กับภาพนั้น